สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาพบกับฟินในคลิปนี้นะคะคลิปนี้ก็มีแขกพิเศษนะคะที่ฟิล์มรับเชิญเข้ามานะคะตัวนี้ก็จะเป็นพิทบูนะคะเป็นพิทบูแต่ว่าตัวนี้จะเป็นพันธุ์สแตนดาร์ดเนาะเป็นรุ่นสแตนดาร์ดก็ยังไม่ได้เป็นรุ่นที่เขาพัฒนาสายพันธุ์ไปอะไรเงี้ยเยอะแยะนะคะตัวนี้ชื่อไรเฟิลอายุ2 ขวบ 1 เดือนนะคะเป็นตัวเมียนะแล้วก็ใครๆหลายคนก็จะแบบทำไมชื่อไรเฟิลอะไรเงี้ยคะก็จะบอกเลยว่าพี่สาวเขานะคะชื่อว่าเลฟเฟ่ก็เลยไม่รู้จะหาชื่ออะไรที่มันคล้องกันก็เลยเป็นไรเฟิลนะคะเพราะว่าคิดชื่ออื่นไม่ออกแล้วจริงๆนะคะมาต่อนะคะก็ปรับกล้องให้ตรงกับท่านั่งคุณนายเขาหน่อยแล้วกันนะคะก็จะมาเล่าประวัติความเป็นมาของเขานะคะก็คือได้เขามาตอนอายุ45 วันนะคะก็คือประมาณหย่านมแม่เนาะแล้วก็เลี้ยงมานะคะก็หัดสอนหัดนั่งทั้งนู่นทั้งนี่เป็นปกตินะคะแล้วก็ตอนเด็กก็จะให้กินนมแพะที่เป็นกระป๋องนะคะกับไข่ต้มแล้วก็กล้วยน้ำว้าด้วยนะคะให้เช้าเย็นเลยนะโอเคถัดมานะคะก็พอเริ่มโตค่ะช่วงไม่แน่ใจว่าช่วงไหนอ่ะแต่พอเริ่มโตเขาจะเริ่มคันฟันมากๆเลยนะคะก็จะโดนสายชาร์จโทรศัพท์ไปหลายเส้นมากๆนะคะแล้วก็ของลำโพงบ้างสายนู่นสายนี่นะคะก็เยอะมากแล้วก็โชคดีนะคะที่ไม่โดนไฟช็อตตายก่อนนะโอเคค่ะแล้วก็ช่วง3 เดือนนะคะเอาไปตัดหูต้องบอกก่อนว่าตอนแรกเขาไม่ใช่ทรงนี้นะมันจะเป็นอารมณ์แบบหูตูบที่หูมันห้อยลงมาแบบหมาวัดนะคะก็เอาเขาไปตัดหูตอน3 เดือนนะไปตัดที่เชียงใหม่ฟิล์มจำร้านไม่ได้แต่ว่าถ้าใครอยากสอบถามก็อินบ็อกเข้ามาได้นะมันก็มีร้านดีๆหลายๆร้านนะคะที่เชียงใหม่เนาะก็ไปตัดหูเสร็จแล้วพอทีนี้แผลมันยังไม่ทันแห้งอะค่ะแล้วก็ด้วยความที่เขาซนเนาะก็เลยแบบเหมือนมือค่ะก็ไปเกาโดนหูตัวเองนะคะที่เย็บก็เลยต้องไปเย็บใหม่อีกรอบนะคะก็คือเจ็บ2 รอบเลยนั่นเอง4 เดือนนะคะคือพอแบบเริ่มหูเริ่มเข้าที่นิดหน่อยนะคะก็มีปัญหาต่อมานะคะนั่นก็คือเป็นอะไรนะน้องเป็นอะไรครับน้องเป็นลำไส้นะคะน้องเป็นลำไส้อักเสบเนาะเพราะว่าวัคซีนมันแบบยังไม่ได้ครบดีอะค่ะร่างกายเขาก็เลยแบบยังไม่มีภูมิต้านทานอะไรมากเนาะก็เป็นลำไส้อักเสบนะคะก็โดนขังเดี่ยวเลยนะคะไม่ได้เจอใครเลยนะคะ1 อาทิตย์นะคะเขาก็จะป่วยเสาะแสะมากคือแบบเรื่องผิวหนังเรื่องอะไรเงี้ยนะคะเขาจะอ่อนแอมากๆเลยไรเฟิลก็จะเป็นตั้งแต่เด็กแล้วที่แบบแพ้นะคะแพ้แม้กระทั่งหญ้าคือเป็นหมาที่แพ้หญ้าแล้วคือแบบไม่น่าเกิดมาเลยจริงๆทุกคนคือแบบจะออกไปเล่นกับคนอื่นแล้วเวลาลงไปนอนที่หญ้าเขาก็จะเป็นผื่นแดงๆนะคะที่ตามท้องนะแต่ว่าทุกวันนี้ก็เริ่มดีขึ้นเนาะอาจจะเป็นเพราะว่าเขาโตขึ้นด้วยนะคะฟิล์มไม่แน่ใจว่าที่เขาแบบแพ้ง่ายๆแบบเนี้ยเพราะพันธุ์เขาเองหรือเปล่าหรือเพราะที่การเลี้ยงดูนะคะเพราะว่าตอนที่ฟิล์มได้รับเขามาคือฟิล์มเข้าใจว่าเขาพันธุ์เนี้ยอ่อนแอใช่ไหมฟิล์มก็จะดูแลอย่างดีคือเช็ดทำความสะอาดเดี๋ยวก็เดสตอเดี๋ยวก็นู่นเดี๋ยวก็นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือทำความสะอาดบ่อยๆมากๆคือฟิล์มเลยไม่รู้ว่าเพราะอย่างนี้เขาเลยไม่มีภูมิต้านทานหรือเปล่านะคะเพราะว่าคอกเดียวกับเขาเป็นตัวผู้นะคะที่ได้ไปเจอมาเขาก็แข็งแรงดีนะคะแต่ว่าตัวนั้นคือโดนเลี้ยงอยู่นอกบ้านนะเขาผิวไม่แพ้เขาไม่เป็นอะไรเลยนะคือฟิล์มก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะการเลี้ยงดูหรือเป็นเพราะว่าตัวเจ้าไรเฟิลเองนะคะแต่ก็อยากแนะนำนะว่าถ้ามีหมาก็คือเลี้ยงเขาก็ให้ดีๆหน่อยเนาะก็ให้อาหารทำความสะอาดการกินอะไรเงี้ยให้ดีๆหน่อยนะคะเพราะว่าเขาก็ดูแลตัวเองไม่ได้เนาะก็เหมือนเจ้าไรเฟิลนะคะก็คืออย่างไรเฟิลฟิล์มเลี้ยงเป็นแบบไม่ใช่สัตว์เลี้ยงฟิล์มเลี้ยงเป็นเหมือนคนในครอบครัวนะคะคลิปนี้ก็อาจจะฟังแบบงงๆหน่อยนะคือพูดสับสนนะคะเพราะฟิล์มก็อยู่กับไรเฟิลนะคะและไรเฟิลมันก็จะกวนๆแบบนี้นะคะเพราะว่าเขาเหมือนนอนไม่ค่อยสบายแล้วก็เขาเหนื่อยด้วยนะคะเพราะว่าวันนี้เขาไปออกกำลังกายมานะแล้วก็ตอนที่อัดคลิปคือมันก็ดึกแล้วเหมือนกันนะคะจริงๆมันได้เวลานอนของเขาแล้วนะคะโอเคค่ะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากเลี้ยงพิทบูลหรือว่าชื่นชอบในพันธุ์นี้นะคะแต่ว่าคิดว่าเขาดุหรือว่าบางคนที่ไปเจอพิทบูลว่าแบบเขาดุหรือเห็นแบบเห็นไรเฟิลหรือเห็นพวกพิทบูลอย่างเงี้ยนะคะเป็นพวกสัตว์ดุร้ายหรือแบบเห็นแล้วไม่อยากเข้าใกล้นะคะคืออยากจะให้ทำความเข้าใจใหม่นะคะเพราะว่าจริงๆมันก็อยู่ที่การเลี้ยงดูเนาะไม่ว่าจะพันธุ์อะไรอะคะ่ะถ้าเราเลี้ยงให้เขาดุหรือเลี้ยงให้ไม่เป็นมิตรกับคนนะคะมันก็ไม่เป็นมิตรกับคนได้ทั้งนั้นเนาะก็คือเข้ากับคนไม่ได้หรือว่านิสัยไม่ดีได้ทั้งนั้นนะคะแต่อย่างไรเฟิลฟิล์มเลี้ยงมากับคนนะคะตั้งแต่ที่เขาเด็กละแล้วก็ให้อยู่กับพี่เขาเป็นพุดเดิ้ลนะคะแล้วเขาก็ไม่เคยทำร้ายพี่เขาแล้วก็ยอมนะคะคือสอนมันอยู่ที่เราสอนแล้วก็อยู่ที่การที่เราแบบดูแลเขาให้ความรักกับเขานะคะให้ความสำคัญกับเขาเนาะอย่างบางคนเลี้ยงเขาคิดว่าเขาแบบ
มีแรงเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่มีเวลาให้เขาแรกๆก็เห่อะนะคะพอนานๆไปก็เบื่อก็ขังเขาไว้แต่ในกรงอะไรเงี้ยไม่กล้าให้เขาออกไปข้างนอกพอเป็นแบบเนี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เขาเครียดเนาะฟิล์มเหมือนเคยพูดไปคลิปก่อนๆแล้วนะคะก็ลองไปฟังดูอีกก็ได้นะมันทำให้เขาเครียดนะคะแล้วก็การที่เขามีแรงเยอะมากๆเขาก็อยากจะผ่อนคลายเนาะถ้าเราแบบพาเขาไปเล่นบ้างพาเขาไปเที่ยวบ้างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีความสุขนะแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะหมาพันธุ์นี้นะคะไม่ได้ดุร้ายเลยด้วยนิสัยของเขาแล้วอ่ะเขาใจดีนะคะแล้วเขาก็ซื่อสัตย์แล้วเขาก็รักเจ้าของแล้วก็ความพยายามเขาคือเป็นที่หนึ่งเลยนะทุกคนคือแบบให้ทำอะไรอ่ะเขาจะทำจนกว่าเขาจะทำได้นะคะแล้วเขาก็อยากอยู่ใกล้ๆเรานะคะแล้วเขาก็ขี้อ้อนแบบฟิล์มไม่เคยคิดว่าแบบพันธุ์นี้มันจะขี้อ้อนขนาดนี้นะคะก็ไม่คิดว่าจะมีโมเมนต์ด้วยแต่จริงๆแล้วเขาเป็นพันธุ์ที่ขี้อ้อนมากแล้วก็อยากอยู่ใกล้เจ้าของแล้วก็มีกำลังเหลือเฟือนะคะก็คือเราสามารถทำกิจกรรมกับเขาได้นะคะเขาก็จะชอบแล้วเขาก็จะมีความสุขนะคะจบแล้วกันเนาะแล้วก็อยากจะฝากไว้นะคะสำหรับคนที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นสัตว์อะไรก็ช่างนะคะก็ใส่ใจดูแลแล้วก็รักเขานะคะเพราะว่าเขาก็รักเราเนาะเขาก็คงอยากจะให้เรารักเขาเหมือนกันนะคะแล้วก็มีความสุขนะคะกับสัตว์เลี้ยงของทุกคนคลิปนี้อาจจะฟังงงๆนะเพราะว่ามันจะมีแบบไลเฟิลจะชอบวุ่นวายนิดๆนะคะมันทำให้ฟิล์มแบบจิตหลุดเวลาฟิล์มจะพูดอะไรนะคะโอเคค่ะแล้วก็จบแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้แล้วก็ไปแล้วนะคะสำหรับไลเฟิลใครมีอะไรถามหรืออยากจะให้ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับไลเฟิลอีกก็บอกมาได้เลยนะคะก็ยินดีนะจ๊ะ